สวัสดีครับวันนี้เฮามาถนนสาย1317เชียงใหม่แม่อ่อนครับถึงแยกต้นดูเฮาก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาตามถนนสาย3039เนาะครับไปบ้านกอเสลียมเนาะผ่านบ้านกอเสลียมไปสักน้อยจะหันป้ายแดงๆนะครับมาตามแผนที่นี้ก็ได้นะครับจากแยกต้นดูมาเนี่ยนะครับเนาะเราจะหันป้ายสีแดงๆนะครับวันนี้เราจะมากันที่วัดกอเสลียมครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับจากป้ายแดงๆหน้าวัดเปิ่นนะครับเขาก็เตียวเข้ามาทางประตูวัดทางเหนือนะครับนี่เป็นประตูทางเหนือนะครับมีสิงโตจัดงามอยู่สองข้างนะครับบนเสาประตูก็เป็นปกติของวัดของว่านะครับมีสิงโตเฝ้าบริเวณวัดเปิ่นก็ปูซีเมนต์บล็อกดูสะอาดสะอ้านทางซ้ายก็เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ตรงขวาที่เฮาหันตรงกลางนี่นะครับก็เป็นพระวิหารเนาะวิหารหลังใหญ่เหมือนกันนะครับไปกอยใกล้ๆนะครับเขาก็จะหันว่าวิหารเปิ่นสูงใหญ่หน้าบ้านอย่างเปิ่นก็ตกแต่งลวดลายปูนปั้นเป็นรูปเครือกันนกเปี่ยวนะครับด้านทางขึ้นก็จะมีขั้นไดสองข้างครับแล้วก็มีรูปปั้นมังกรคายนาคราวบันไดอยู่สองข้างนะครับส่วนทั้งหน้านี่เป็นผนังทึบๆเนาะครับมังกรคายนาคพวกนี้ก็รูปร่างสวยงามสมส่วนดีครับส่วนเกล็ดส่วนอย่างนี้ก็ใช้กระเบื้องเคลือบทำเป็นลวดลายนะครับส่วนตัวหัวอย่างเปิ้ลนี่ก็ใช้ปูนปั้นเป็นลายงามครับหุ่นห่างเปิ้ลเลิงดีครับมีขั้นไดเตียวขึ้นตั้งข้างสองข้างเนาะครับไม่ใช่ตั้งกลางเนาะแล้วก็ถูกยกสูงขึ้นมาสักน้อยนะครับเขาก็เตียวขึ้นขั้นไดตั้งนี้ตั้งขวาของอันขั้นไดเปิ้ลก็มีฮาวเล็กสำหรับคนเฒ่าคนสูงอายุเนาะครับก้อยๆสาวขึ้นไปได้ครับขึ้นมาเขาก็จะหันว่าอันตรงเสารอบๆอันวิหารนี่นะครับตั้งลุ่มเปิ้นทำเป็นหม้อดอกนะครับดูแล้วเหมือนตั้งแถวตั้งวัดปะเหี่ยวอย่างละปูนพุ่นนะครับเนาะส่วนผนังหน้าวิหารนี่เปิ้นใจภาพวาดเรื่องเล่าพุทธประวัตินะครับบานประตูเปิดเป็นไม้แกะสลักลายเทพนมปื้นหลังเป็นเครือกระนกเปี่ยวนะครับส่วนลายเทพนมของเปิ้นนี่ติดทองสวยงามครับเอาเข้าไปกอยใกล้ๆสักหน่อยเนาะเข้ามาจะหันว่าเราประตูเปิ้นแกะสลักเป็นลายลักร้อยนะครับออกขึ้นไปปุ่นนะครับส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นลายลักร้อยเหมือนกันครับแล้วก็ปิดทองอยู่ในกรอบลูกฟักนะครับเปิ้นก็แกะลวดลายแกะไม้อย่างได้ละเอียดละอ้อสวยงามดีนะครับมีการทำพื้นผิวมีอย่างหลายอย่างเนาะถ้าเฮาไปพอใกล้ๆพอที่ก็งามนะครับถ้าเฮาพอกายไปพลาดพระเลศก็อาจจะบหันรายละเอียดเนาะเตียวมาดูในวิหารเพิ่งครับไม่ใช่ตั้งในนะครับตั้งรอบๆก็จะหันว่าอันจะมีตางเตียวรอบวิหารเพิ่นได้นะครับวิหารนี่ถ้าดูแท้ๆแล้วก็จะหันว่าบ่มีหน้าต่างนะครับเป็นวิหารที่แปลกตั้งแต่ดูมานะครับที่นี่บ่มีหน้าต่างครับแต่มันเป็นบ้านประตูเพิ่นเลยนะครับกรอบประตูเพิ่นก็ทำเป็นซุ้มหางหงมีมังกรคาบเนาะบ้านประตูก็เป็นไม้แกะสลักแต่ละชุดของบ้านประตูเปิ้นนี่ก็แกะไว้จัดงามครับแล้วก็ลวดลายบ่เหมือนกันเนาะบางอันก็เป็นเทพพนมบางอันก็เป็นกระนกเป็นหน้าการอย่างนี้นะครับแตกต่างกันไปเป็นชุดนะครับแม้แต่เทพพนมนี่ก็ท่าทางก็บ่เหมือนกันเนาะแกะไว้งามครับลวดลายเป็นลายกระนกเปี่ยวเนาะครับจากหน้าวิหารนี่นะครับเราลงมาเราก็เตียวไปทางใต้เนาะครับเพราะว่าวันนี้เข้าวิหารเพิ่นไม่ได้เพิ่นปิดนะครับเราจะหันมีหอพระไตรปิฎกนะครับหอไปไตรปิฎกโบราณนี่กำลังมีการลื้อถอนพอดีนะครับในวันที่เรามาถึงนี่เนาะพอดีก็หู้ข่าวหน่อยนะครับว่าเพิ่นจะลื้อถอนเนาะลักษณะเป็นอาคารเกิ่งไม้เกิ่งปูนนะครับทั้งลุ่มเป็นปูนเนาะส่วนทางบนนี่เป็นไม้ครับแล้วก็อันมีหลังคาเป็น
จตุรมุขนะครับเป็นมุก4ด้านแล้วก็มีจ้องอยู่ทางบนแหมนะครับวันนี้ก็ได้แอดมิน2ปันเพิ่นมาช่วยบรรยายเนาะครับอันนี้ก็เป็นนะครับไอ้2ปันประวัติของที่นี่เพิ่นเป็นอย่างไรกะปู่ทอบเป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งในตำบลบกก้างนะลุงเขาก็อู้ไปตัวเดียวกอยไปตัวเนาะป่ะค่ะอันนี้ผมว่าจัดงามนะครับงามกว่าลุงเขาหน้าบันมันเนาะลายหน้าบันนี่ก็จัดงามเนาะตอนวันนี้เพิ่นกำลังรื้อแล้วก็หลังคานี่ก็เป็นดินหอเนาะแม่นแต่ที่ผมที่เราใจคือทั้งลุ่มนี่นะได้ก็ลุงทั้งลุ่มให้นี่นะนี่ก็อันนี้ก็เป็นของเก่าของเกี้ยเนาะลักษณะลวดลายอย่างนี้มันก็จะเหมือนกับของพม่านะครับนี่นะของพม่าแล้วก็อันที่น่าสนใจนี่ลุงไหนนี่ก็ไหนอันนี้มันจะเป็นนั้นเหมือนฝรั่งก็เป็นนั้นหม้อดอกแบบฝรั่งไม่ใช่หม้อดอกอย่างบ้านเฮาอย่างนั้นเลยหม้อดอกกุหลาบคตาอันไม่ใช่นะใช่เนาะอันนี้เป็นหม้อดอกแบบฝรั่งแล้วที่ขึ้นมานี่จะหันว่าดอกพวกนี้เป็นดอกกุหลาบนะไม่ใช่ดอกพุตานนะนี่ดอกกุหลาบแสดงว่าทันสมัยแล้วเนาะอันนี้เป็นดอกกุหลาบเนอะนี่เป็นเพราะว่าอันพม่ามันได้อิทธิพลจากฝรั่งมาหรอกครับอันนี้นะนี่จะเห็นว่าเป็นดอกกุหลาบมีกี่ดอกด้วยนะดอกกุหลาบเลยครับมันมีเป็นของเก่าที่เขาน่าจะมาที่วัดน่าจะเป็น12นะครับสวัสดีครับอันชื่ออย่างก็ครับชาญไกรวงศ์โอ้เป็นมกทายกนะครับโอ้เป็นมกทายกอันสวัสดีครับวันนี้พอดีได้ข่าวแล้วว่าเพิ่นจะย้ายเนาะครับย้ายหอทำอันแสนจะงดงามของเรานี่นะครับผมมันเป็นจะได้ครับเพิ่นจะย้ายครับมันเหตุผลก็คือเขาแปลงเมื่อก่อนมันอยู่ลุ่มไว้เนาะมันมีหมู่นี้และทีนี้ปัจจุบันนี้มันเปิดมาแปลงศาลาที่พักสงฆ์แปลงห้องครัวแล้วก็มีที่นอนอยู่ตางบนหรือว่าอันนี้เป็นมรดกเป็นพระไตรปิฎกมันจะอยู่ตั้งต่ำไปหรอมันก็เลยคนมันอยู่ตางบนมันจะต่ำเหลือคนอยู่เนาะครับผมก็เป็นเรื่องที่เขาก็ง่ายตามการเวลานะเนาะตามการเวลาความเหมาะสมเนาะครับผมคุณอย่าลื้อเตะก็ลื้อจะเตะก็บ่ฮื้อลื้อครับผมร่วมกันจะลื้อเตะก็บ่ฮื้อลื้อเป็นขี้มือตุลุงองค์ก้อนๆเปิ้นแยะไว้เฮาก็อนุรักษ์ของเก่าเนาะแล้วตอนนี้ลื้อไปแล้วอันตังลุ่มนี่อะไรครับตังลุ่มนี่ก็คือแปลงอย่างเก่าคือแปลงอย่างเก่าหมดแต่ที่เฮาสร้างฐานไว้ที่ลายพุ่นล่ะแปลงเหมือนเก่าคือมันเหมือนเก่าครับก็ที่เฮาแปลงพวกแต่ยังให้มันจะย้ายไปยกกระตึงหลังให้ย้ายไปอยู่ปุ้นของที่มันเป็นไม้อย่างกังบนนี่เขาก็ยังรักษาได้อยู่เนาะรักษาได้อยู่วันเก่าไปย้ายไปได้นะครับผมแต่อันที่มันเป็นปูนนี่กับฐานเอาอะไรนะเป็นปูนเขาก็ทายหูไว้หมดเขาก็ไปปั้นไปนี่อย่างเก่าเนี่ยมันเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนี่ยถ้าอันเก่านี่เขารักษาไว้เขาอันยังใดหาเวลาเขาจะลื้อเขาก้อยๆลื้อแล้วก็เก็บให้มันเป็นชิ้นเป็นอันไว้นะเนาะแต่ละส่วนเนาะเราเก็บอย่างอันใดจะชัดดีนะนั่นนะกะเราก็เก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่ในอันพิพิธภัณฑ์เขาเนาะอันของที่มันจะต้องลื้อต้องอะไรอย่างมันก็ตามว่าละตามอันเวลาของมันเนาะครับเปลี่ยนเป็นธรรมดาธรรมชาติเนาะการเวลาแต่ว่าถ้าเรารักษาไว้ให้ลูกให้หลานได้ปล่อยมันก็ดีนะครับผมโอ้ดีครับแล้วเสี่ยงงบประมาณหลายกว่านี้ก็ตอนแรกก็งบประมาณกะว่า6-7 แสนเดี๋ยวนี้เป็นล้านล้านไปแล้วล้านไปตามเวลามันเนาะตั้งหลุมนี่เป็นของชาวบ้านเฮาเนาะชาวบ้านเฮาที่ศาลาบ้านเฮาจะไปแปลงอยู่นั้นและที่ตำบลที่ท่านมหากินกับแม่ชีเปิดฮับตำบลไปหาเปิ้นฮับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพครับแต่ว่าทางโบนนี่เปิ้นก็จะยกออกไปฮะยกไปวางอันเราไปวางไว้ครับแล้วก็ไปตกแต่งมาอันใดที่มันผุมันพังก็แต่งให้ใหม่ครับคือมันขนาดไอ้อย่างของเฮือนนี่เต่าเดิมครับอันนี้ขอเข้าไปดูตรงนั้นเนาะครับได้เลยครับอันนี้เราก็ได้เข้ามากอยตังในนะครับตังในเป็นตังลุ่มนะครับก็จะหันว่ามันจะมืดหน่อยครับแล้วก็เปิ้นก่ออิฐเนาะแล้วก็ฉาบปูนคาวไว้นะครับแล้วก็เฮาก้อยที่ผนังก็จะหันว่ามีความหนาเหมือนกันครับ
ความหนาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเปิ้นจะเอาไว้กันความร้อนความหนาวกันฝนอะไรอย่างนี้เนาะเปิ้นก็ถ้าจะยังอั้นนะครับพอดูจากหน้าต่างนี่ก็จะหันว่ามันค่อนข้างจะหนาครับ แต่ว่าตึงหลายตึงปวงนะครับ ดูตรงในนี่ก็มีร่องรอยของความชื้นที่เข้ามาตรงในนี่พอสมควรนะครับ แล้วก็เห็นมีก้าผนังขาวๆบ่มีอย่างนะครับ มีอันจ่อฟ้าอยู่อันสองอันนะครับเพิ่นกระหัดเตลงมากันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าโครงสร้างนี่ก็เป็นโครงสร้างไม้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอยู่พ่องเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นต่อนะครับ อาจจะเป็นทางบนครับออกไปก่อนเนาะไอ้สองพันตัวนี้เขาก็ขึ้นมาทางบนเนาะ ก็ว่าจะให้ลุงจ่อยลื่นหลังคาหน่อยไหม จะมากอยโครงหลังคาเพิ่นเนาะ ครับ โครงหลังคานี่ต้นทำเป็นนั้นหลังคาแบบจตุรมุขโบราณเนาะ อ๋อแบบบะเก่าไหมก่อน เป็นจตุรมุขกว่าสี่มุขกว่ามีมุขอยู่สี่ด้านอะไรนี่นะครับ จะเห็นว่าจั่วมีอยู่สี่ด้าน อ๋อครับ สี่ด้านนะครับเป็นมุขสี่มุข ครับ แล้วก็ตรงบนก็เป็นโครงสร้างไม้โบราณที่จะทำขึ้นไปเนี้ย อ๋อ ถ้ามันมีหลายอันนี้ก็จะเรียกว่าไม้มาตั้งใหม่เนาะ มาตั้งใหม่ แต่ อุ้ย โอ้ยแต่อันใครให้ดูตอนนี้ไอ้ ครับ ให้มาเอาไปเนี่ย มันเป็นจะได้นี่ลุงตานีนี่ อันเพื่อนจะใจแส่เนาะ อ๋อแส่มัน สมัยก่อนแท้ๆนี่ให้จะบ่ได้ใจอันเลโกนนะ แม่น เพื่อนใจแส่ไม่ได้เลยตรงนี้ อ๋อแส่ไม้เนี่ยเนาะเอาใจไม้ เป็นสลักนะครับ อ๋อ เป็นสลักไว้ อันนี้ภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้าน สัญญาของคนโบราณ ที่ประเทศเล็กโกนเลย เลโกนมันเขียมมันหมมี อ๋อ สมัยเล็กมันหมมีนี่มันเขียม ครับขันบ่มบ่มบับบับ ใหญ่ดังหน่อยเนาะ เป็นยังไง เพื่อนกับเราลือเนาะโอ้อยู่บนพุ่นบักไข่ฮ้อนกันเนาะบักไข่ฮ้อนแล้วได้หม้ออบอุ่นเนาะไปจะโยกไปเมื่อใดครับนี่วันที่8ครับวันที่8เนาะวันที่8ต้องรอไอ้2,000มาดูต่อเพิ่นโยกของกันบ่ได้ ใครจะอ่านเนาะ อันนี้เพิ่นต้องมีตู้นะเพราะว่าเป็นเงินพออันอะไรวะพอไกลเนาะ โอ้นี่ตู้บักเก่าเลยนะลุง อันนี้ก็เป็นตู้ที่เพิ่นเอาไว้เก็บของไกลนะ เออ ตู้นี้เดี๋ยวเพิ่นให้จะลงไปรักษาอยู่เนาะ แม่นแม่นแม่น เพราะว่าเป็นของเก่าไอ้แต่มันจะมีลายนี่เพราะว่าลายลูกฟักเนี่ย อ๋ออันนี้ลายลูกฟักกา เป็นลายลูกฟักนี่นะครับ เป็นยักษ์เนี่ยหน้าที่สำคัญคืออันนี้ แต่อย่าง มือจับนี่ อ๋อมันเป็นจะได้มือจับลุง มือจับโบราณ ครับ แต่โบราณเป็นพอร์สเลนน่ะ อ๋อ เป็นพอร์สเลนเป็นกระเบื้องเคลือบ อันนี้ต้องมาจากต่างประเทศเนาะ วันแน่ใจเหมือนกันว่ามาจากต่างประเทศหรือเปล่าแต่ว่าเป็นข้อข้างเป็นของโบราณแล้วจะเอาดูนี่นะครับ ข้อข้างเป็นของโบราณ อันนี้ตีล็อกกุญแจตัวกระแม่น เป็น โอ้อันนี้มี ตั้งในนี่ก็ธรรมดาตั้งในก็เป็นธรรมดา สองชั้น แต่อันนี้ถ้าจะไม่ซักกันเนาะ ครับ ดูแลวสีท่าจะถึงไม่ซักของเตี้ยนะครับของโบราณน้ำมูนี่คนกำลังเป็นฐานไว้เนี่ยเป็นบัวในเจ้างา อ๋อตู้สองแกนมันมีสองเพิกสองแกน มีเต้าเทียมแกนครับมีลมเทียมแกนก็ลักษณะเหมือนกันนะ เหมือนกัน ลักษณะเหมือนกันแต่อันนี้จะเห็นว่าอันมือจับหายไปแล้วนี่ ครับอ๋อ มือจับหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว มีร่อง เนาะ รอยอยู่ว่ามันเคยมีนี่ มันหายไปมันหายไป หายไป มีคนจิกไป ว่าจะรู้กาเสียกาอย่างนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดูทางอื่นต่อเนาะ ครับ เราก็ลงจากอันตังบนนะครับ ลงมาตังลุ่มแห่งกำเราก็มาดูตังลุ่มนะครับทางด้านเหนือนะครับ เป็นทางด้านเหนือเขาจะหันว่าเหนือประตูนี่จะมีเปิ้นทำเป็นซุ้มครับซุ้มพญานาคและกลางซุ้มนี่ก็จัดงามเลยครับเปิ้นทำเป็นลวดลายเครือดอกสับปะรดนะครับ มีดอกไม้เป็นเครืออย่างตัวเนาะหาดูบอกค่อยง่ายนะครับ อันนี้เป็นของเก่าเนาะเปิ้นก็ใจปั้นปูนขาวครับเราบันทึกกันไว้เมื่อวันที่2นะครับวันที่เราไปแต่นี้มาดูตังเพครับตังเพนี่ก็จะเป็นตังวันตกนะครับ จะเห็นว่าตังวันตกเนี่ยผนังโดยรอบก็ทำเป็นซุ้มโค้งนะครับ มีกลีบบัวหงาย รูปแบบศิลปะพม่านะครับ แล้วก็มีอันกระถางดอกไม้ทำลวดลายของอันกระถางนี่บ่เหมือนกันนะครับ แต่ละอันนี่ลายของเพื่อนบ่เหมือนกัน
บางอันก็ทำเป็นจุดบางอันก็เป็นกากบาทอย่างนี้นะครับเอามาดูทางเพพ่องครับเป็นทางด้านใต้ครับทางด้านใต้ทางด้านทิศใต้นี่จะหันว่ามีลายดอกกุหลาบชัดนะครับชัดแล้วก็จะหันว่าบ่มีอันลวดลายที่เป็นกระถางดอกไม้นะครับลายดอกกุหลาบมันก็จะเต็มพื้นที่ไปเลยเนาะแล้วก็เป็นเครือดอกกุหลาบว่าอันเด้อครับระหว่างซุ้มโค้งนี่ก็จะมีเสาหลอกเนาะตั้งไว้เป็นอันนะครับมีอยู่3ช่องมาดูทางใต้นี่ก็จะหันว่าลายกีบดอกบัวหงายของเพิ่นนี่นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นลายอะไรอย่างกีบใบไม้อะไรอย่างนี้นะครับแต่มันเป็นแบบของพม่าเนาะที่เพิ่นทำไว้นะครับลักษณะลวดลายก็จะหันแบบอย่างเนี้ยนะครับทางมันออกนี่ ระวังหน่อยนะครับตรงโบนเพื่อกำลังเพี้ยวกันเนาะเราก็จะหันว่าหน้าจั่วของอาคารทุกด้านนี่ก็ตกแต่งด้วยลวดลายไม้แกะสลักฉลุลายเป็นลายเครือนะครับชื่อเครือช่อดอกพุตานเนาะครับแล้วก็ตรงพื้นหลังของเปิ้นก็ใจกระจกจืนสีต่างๆส่วนมากก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวนี่นะครับใส่เข้าไปในพื้นหลังมันเนาะโอ้ลวดลายแกะสลักไม้ของเปิ้นนี่งามครับเปิ้นแกะสลักแล้วก็ฉลุเป็นลายอ่อนช้อยเลยนะครับเราก็ดูอันหอไก่เก่าเรียบร้อยนะครับเราก็จะหันว่าตะวันตกเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างฐานอาคารใหม่นะครับที่เปิ้นจะเอาหอไก่เนี่ยย้ายยกมาไว้ที่นี่เนาะก็จะหันว่าเป็นอาคารที่เปิ้นก่ออิฐถือปูนนะครับตัวอาคารก็จะสูงขึ้นมาสักหน่อยคงจะเกี่ยวกับเรื่องความชื้นเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขั้นใดเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านวันตกเนี่ยก็จะมีหอระฆังนะครับเรามีหอระฆัง2 จานเป็นทรงมณฑปเนาะแล้วก็มีพระธาตุนะครับพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ยองค์ก็มาใหญ่นักครับอยู่หลังวิหารนี่ครับจะเห็นว่าพระธาตุเปิ้นน่าจะเป็นของเก่าเนาะครับตัวพระธาตุนี่ก็อยู่ในซุ้มอยู่ในกำแพงแก้วเนาะครับรูปทรงก็เป็นทรงระฆังคว่ำแบบพม่าตั้งอยู่บนฐานย่อมุมส่วนตั้งล่างตั้งลุ่มอย่างของเปิ้นนี่นะครับเป็นฐานสี่เหลี่ยมมีซุ้มโจรนำถึง4 ด้านเลยครับในซุ้มโจรนำนี่ก็ตกแต่งลวดลายเครือใบไม้แบบพม่าแบบเรียบๆครับบ่ได้หวือหวานักหรอกครับแล้วก็ตั้งในซุ้มมีพระพุทธรูปปางยืนสมาธิผมก็บ่แน่ใจว่าพระพุทธรูปนี่จะสร้างใหม่หรือว่าถูกบูรณะนะครับเนื่องจากว่ารูปแบบของพระพุทธรูปนี่บ่เหมือนแบบพม่านะครับอย่างจีวรอย่างของเปิ้นนี่ก็บ่เหมือนกันนะครับถ้าของพม่านี่ก็จะเป็นจีบพลิ้วไว้อย่างนี้เนาะส่วนอันนี้มันเป็นเรียบๆนี่อาจจะถูกบูรณะหรือว่าอาจจะสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้บ่แน่ใจนะครับบ่ไม่แน่ใจส่วนตัวองค์พระธาตุแท้ๆอยู่ตรงบนหมดครับยังคงร่องรอยของศิลปะแบบพม่าตกแต่งกีบบัวหงายบัวคว่ำใส่กระจกงามครับถัดจากพระธาตุมาตะวันตกนี่ก็จะหันว่ามีศาลาทำบุญนะครับเป็นศาลายาวๆตามแนวทิศเหนือทิศใต้นี่นะครับลักษณะศาลาก็เรียบง่ายแล้วก็มีอัตลักษณ์บ่ค่อยหันที่ไหนนะครับที่เปิ้นจะมีศาลาทำบุญอยู่หลังอันวิหารหลังพระธาตุอีนะครับก็ได้ความรู้สึกแบบเจ้าบ้านเรียบง่ายสมัยก่อนนะครับเป็นฮีตเก่าอันเตอะพอมาตั้งเหนือเนี่ยก็จะหันหอเทวดารักษาวัดนะครับก็ว่าอันหอเสื้อวัดนะครับแล้วก็หอเท้าทั้ง4ทั้ง2อันนี้มีรูปร่างรูปทรงเหมือนแบบของพม่านะครับน่าจะเป็นของเก่าดั้งเดิมเนาะดูแล้วมันก็ซุบโทรมไปเยอะนะครับมีขี้ไข่คู่อะไรยังขึ้นเขียวคลึ้มนะครับก็ดูขลังดี
ส่วนที่น่าสนใจก็เป็นลวดลายอันที่เปิ้นทำบนปูนนี่นะครับปูนนี่เป็นปูนขาวเนาะแล้วก็มีการขีดเขียนลวดลายขณะที่ปูนยังเปียกนี่นะครับทำให้เป็นลวดลายขีดเขียนขึ้นมาหรือว่าบางทีพวกก็ทำเป็นนั้นพื้นผิวนะฝรั่งห้องว่าเท็กเจอร์เนี่ยนะครับทำลงไปในอันปูนนะครับก็จะเห็นว่าเปิ้นสามารถที่จะทำให้เกิดลวดลายเกิดพื้นผิวที่แตกต่างกันได้นี่ก็จะเป็นอันภูมิปัญญาหรือฝีมือช่างสมัยโบราณนะครับจากนี้เขาก็สามารถติวปิกมาตั้งหน้าวิหารไปตั้งประตูตั้งเหนือที่เขาเข้ามานะครับก็หมายความว่าเขาเตียววนเป็นวงกลมรอบวัดว่าอันเจอแต่พอเตียวมาตั้งประตูวิหารตั้งเหนือนี่นะครับก็จะเห็นว่ามีอันพระอุโบสถอยู่ตรงเพครับหม้ออยู่ตรงในเพนะครับในจอกเพนะครับก็เป็นอุโบสถที่หันหน้าไปทางวันออกนะครับเดี๋ยวอยู่ชิดกับแปลงทางด้านนี้เนาะเข้ามาดูทางในของเปิ้ลนะครับจะเห็นว่าโอ้บานหน้าต่างโบโซเปิ้ลเป็นไม้แกะสลักลวดลายงามครับน่าจะเป็นของเก่าห้องกหานะเพราะว่าอันมีร่องรอยชำรุดอาจจะโดนน้ำโดนฝนโดนแดดเนาะครับแต่ว่าบานหน้าต่างของเปิ้ลนี่โอ้เปิ้ลแกะสลักไว้งามครับมีการทำพื้นผิวแตกต่างกันมีลวดลายเป็นนกเก้าพ่องเป็นลายคือดอกอะไรอย่างนะครับงามดีครับเป็นอันลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะของยุคสมัยนั้นเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงระยะเวลาหรืออายุของงานได้นะครับในทางศิลปะเอาวนมาดูด้านหน้าโบสถ์นี่ก็จะเห็นว่ามีประตูตั้งเข้าเปิ้นทำเป็นซุ้มหางหงส์นะครับมียอดเป็นจั่นเป็นจ้อนเป็นจั่นขึ้นไปแล้วก็มีอันใบเสมานะครับเป็นเสมาอยู่ตั้งลุ่มเป็นเสมาลักนะครับบ่ได้เป็นใบเนาะเป็นเสาเสมาอยู่ตั้งลุ่มครับส่วนนั้นหน้าบันแนบข้างเปิ้นก็ใจตกแต่งด้วยลายปูนปั้นก็จะดูว่าเป็นลายเมืองแท้ก็ดูบ่ค่อยเหมือนนะครับจะดูเหมือนก็มีเป็นลายไทยสักหน่อยเปิ้นก็มีป้ายติดที่ซุ้มประตูนี่ว่าพศ2493เนาะครับถ้าเอามาคำนวณก็น่าจะประมาณ75ปีมาแล้วนะครับก็มีอายุประมาณนั้นก็แสดงว่ามีอิทธิพลจากภาคกลางมาก็ทำให้ลวดลายอย่างนะครับมีลักษณะเหมือนลายที่เป็นภาคกลางนักกว่าอันเป็นของตังเหนือหรือตังคนเมืองเฮานะครับโบสถ์เปิ้นก็ดูอันสมถะดีนะครับดูเรียบง่ายเตียนฝรั่งเปิ้นจะฮ้องว่าเป็นรูปแบบมินิมอลนี่นะครับบ่ได้มีการตกแต่งวือวาอย่างนักครับเป็นเรียบๆง่ายๆหน้าต่างก็เป็นบ้านเรียบๆบ่ได้มีกรอบหน้าต่างนะครับมีแต่อันตัวบานหน้าต่างส่วนตั้งหลังนี่ก็มีที่เก็บอาธิของเจ้าอาวาสที่เปิ้นล่วงลับไปแล้วนะครับน่าจะเป็นองค์เก่าองค์ก่อนปูนเนาะครับเนาะก็ดูบนแวดวัดละครับเราก็จะเมื่อบ้านก่อนแต่ว่าเราได้ปิกมากรรมวันที่9 กันยา2568นะครับเรามาดูเปิ้นเคลื่อนย้ายหอไกลประธานสกรรมเพราะเปิ้นเคลื่อนย้ายวันที่8เนาะครับมาได้มามีติดธุระก็เลยมาวันที่9ปรากฏว่าเปิ้นย้ายไปเรียบร้อยครับสภาพหอไกลก็จะเป็นอย่างเอี้ยนะครับเปิ้นก็ยกไปเรียบร้อยตั้งในก็จะมีแสงสว่างเข้ามานักขึ้นนะครับเวลาเราเข้ามาดูตั้งในพอเข้ามาตอนมีแสงสว่างนักนึ่งขึ้นนี่นะครับจะเห็นว่าโอ้วันนั้นบ่เห็นวันนี้เห็นนะครับเห็นว่ามีรูปเขียนนะครับเป็นรูปเหมือนกับรูปที่เปิ้นเขียนมาแล้วเหมือนร่างไว้นะครับเหมือนกับมันบ่สมบูรณ์เตื้อเนาะเปิ้นเขียนเป็นช่องไว้นะครับลักษณะเขียนไว้ก็เป็นเรื่องราวของวัดนะครับวัดต่างๆที่อันเป็นปีเกิดนะครับอย่างจอมตองนี่ปีหนูนะครับก็ถัดมาก็จะมีเป็นหูกงัวกันนะครับก็เป็นปีฉลูน่าจะเป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับถัดไปก็น่าจะเป็นปีขานครับของจังหวัดแป้พวกนะครับเปิ้นก็เขียนไว้นะครับมันก็เลื่อนไปพ่องผุพังไปพ่องมีตัวหนังสือหันชัดพ่องบ่ชัดพ่องนี่นะครับบางอันก็ยังปอเดาได้อย่างอันนี้ก็เจดีย์ปีขานนี่นะครับตัวขานนี่ก็อาจจะเลื่อนไปแต่ว่าเฮาปอหันตั้งหลังมีล้อลิงมีอย่างนี้นะครับเนาะรูปต่อมาก็น่าจะเป็นข
ของวัดพระสิงห์ครับเดาว่าของวัดพระสิงห์ปีมะโรงนะครับหรือปีงูใหญ่นะแต่บาหันรูปที่เป็นอันงูใหญ่นะครับหันกับตัวอักษรว่ามีสิงสิงอยู่ตรงหลังเนี่ยนะครับแล้วมันก็ต่อจากปีขานนี่นะครับถัดจากนี้ไปก็บ่เห็นรูปเขียนใดๆนะครับผนังด้านอื่นๆก็บ่เห็นรูปเขียนก่อนเดาเอาว่าเพื่อนคงเขียนไว้บัดแล้วนะครับแล้วก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าไผเป็นคนเขียนเนี่ยนะถามเจ้าบ้านบอกว่าโอ้คนมาอยู่กันหลายอย่างนี้นะครับอาจจะต้องเป็นภาระของเจ้าบ้านที่เพิ่นจะไปสอบถามกันนะครับจากอาคารหลังเก่านี่นะครับของพระไตรปิฎกอันเก่านี่ก็ถูกย้ายไปที่ใหม่นะครับเราจะหันว่าอันหอพระไตรปิฎกใหม่นี่เปิ้นจะหันหน้ามาทางวันออกนะครับอันเก่านี่เปิ้นหันหน้าไปทางเหนือเนาะหอใหม่นี่ก็ดูสูงเลิงนะครับเพราะว่าตั้งลุ่มนี่เปิ้นแปลงอันขั้นใดยกสูงขึ้นน้อยก็คงแก้ไขปัญหาเรื่องความชื้นของตัวอาคารนะครับถ้าทำติดดินไปเลยก็จะมีความชื้นสูงเนาะเปิ้นก็เลยทำยกสูงขึ้นน้อยครับเฮาเข้ามาดูทางในเพิ่งก่อทำโครงสร้างรับอาคารทางบนไว้อย่างแข็งแรงครับตัวคานคอนกรีตนะครับเพิ่งทำคานคอนกรีตขึ้นมาเพื่อที่จะฮับคานไม้ทางบนที่เป็นอาคารไม้เนาะโอ้นี่ก็แข็งแรงแน่นอนเลยครับแต่ว่าอาคารนี้ก็ยังบ่แล้วเสร็จแต่เนาะคงใจเวลาสักว่างนะครับพอแล้วเสร็จแล้วทุกอย่างก็ถ้าจะดูดีดูสมบูรณ์ขึ้นเนาะพอถึงมาอันอาจจะได้มาดูมาแวะมาใจกันเห็นสักกั๊มกับครับเนาะมาดูอาคารหอไกลอันใหม่ว่าจะงดงามหมกใดนะครับก็เพราะว่าสังขารทั้งหลายมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็คงอยู่อย่างเดิมมันบ่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติกฎของธรรมชาติแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนี่หากเกิดจากสิ่งที่เสียไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอันนั้นก็ย่อมทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ความสุขสืบไปนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขจากการเปลี่ยนแปลงนะครับจากลุงตีโวครับสวัสดีครับ